ในโรงพยาบาลส่วนมากจะใช้มนุษย์ในการหาตำแหน่งในการดูดพลาสมาในหลอดทดลอง โดยจะใช้มนุษย์ในการมองหาตำแหน่งของพลาสมาและทำการดูดพลาสมาที่จุดกึ่งกลางของตำแหน่งพลาสมาขึ้นมา โดยกระบวนการดังกล่าวถ้าทำจำนวนมากอาจทำให้เกิดความผิดพลาดจากมนุษย์ได้ เราจึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่สามารถสื่อสารกับเครื่องจักรโดยมีความสามารถในการหาตำแหน่งของพลาสมาและอ่าน ID จากหลอดทดลองในการทำงานจะมีตัวคีบหลอดทดลองที่สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งหมด4แกน